วัสดีครับทุกท่านวันนี้จะมาลองถ่าย GoPro ในแบบ 4K ดูนะครับว่าจะเหมาะสมในการตัดต่อวิดีโอระหว่างเดินทางท่องเที่ยวมากน้อยแค่ไหนเชิญติดตามครับ